can see mosquitoes flying in my face. So if you put your hand farther in here, you would feel ice. I can't believe that I'm digging holes trying to find ice. So you can eat these right off the land. You don't have to wash them. ติดแล้วค่ะ Whoa! More! Gosh! 4! Okay. This one is easy. Number 5. Oh! ตอนนี้มิ้นอยู่ที่เมืองเบธเทลรัฐ阿拉斯ก้านะคะมาที่นี่เพราะมิ้นมีนัดกับพี่สาวชาวพื้นเมืองเผ่ายูปิกมิ้นเนี่ยไปเจอคุณลอรี่ตอนที่โพสต์หาไกด์ท้องถิ่นในกลุ่ม Facebook ของเมืองเบธเทลค่ะเขาจะพามิ้นไปเก็บเบอร์รี่เพื่อเอามาทำเอสกิโมไอศครีมค่ะเป็นไอติมที่ไม่ได้ทำจากนมนะคะแต่ว่าทำจากไขมันสัตว์ผสมกับเนื้อปลาดิบแล้วก็มีเบอร์รี่ด้วยค่ะนอกจากนั้นเขาบอกว่าเขาจะพามิ้นไปตกปลาแล้วก็ส่วนพิเศษที่สุดก็คือได้ชิมอาหารท้องถิ่นซึ่งจะประกอบไปด้วยเนื้อวานเนื้อแมวน้ำแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าสติงเฮดมิ้นไปนั่งเซิร์ชมานะเขาบอกว่ามันเป็นปลาหมักซึ่งมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่น่าสนใจนะคะก็รอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะพี่เขานัดมีไว้ตอน1 ทุ่มนะตอนนี้เพิ่ง4 โมงเย็นก็เลยจะมีเวลาเล่าสาระให้ฟังค่ะคือหลายคนจะงงว่ามา阿拉斯ก้าทำไมถึงมาเมืองเบธเทลไม่เคยได้ยินชื่อเมืองนี้มาก่อนแล้วมาอยู่กับชาวพื้นเมืองนี่คือยังไงคือเอสกิโมหรือเปล่าคืออย่างนี้ค่ะรัฐ阿拉斯ก้าก่อนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนและทีนี้เนี่ยรัสเซียก็ตัดสินใจขายให้กับอเมริกาในปี1867นะซึ่งถือว่าเป็นการขายที่ขาดทุนที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะเดี๋ยวไวมิงจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเนาะก่อนหน้าที่จะเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนั่นนะคะพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่มานานเป็นพันปีแล้วสมัยก่อนเราเรียกเขาว่าเอสกิโมเนาะแปลว่าคนกินเนื้อดิบซึ่งเขาเองไม่ชอบให้เราเรียกแบบนี้เนาะเขาอยากให้เราเรียกว่าอินูอิตหรือที่阿拉斯ก้าให้ง่ายที่สุดก็เรียกว่า Native Alaskan เลยค่ะก็จะประกอบด้วยหลายเผ่าซึ่งต่างกันด้วยภาษาวัฒนธรรมวิถีชีวิตเนาะและชาวยูปิกก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยชาวยูปิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในทางตะวันตกเฉียงใต้ของ阿拉斯ก้าโดยมีเมืองศูนย์กลางคือเมืองเบธเทลนะวิถีชีวิตของชาวยูปิกที่นี่ผูกพันกับการล่าสัตว์เป็นหลักเนื่องจากว่าการเกษตรที่นี่ไม่มีเลยนะคะปลูกอะไรไม่ขึ้นเป็นทุ่งทุนรามีแต่เบอร์รี่เท่านั้นนะหรือไม่ก็เป็นการทำประมงแต่ว่าอย่าคิดว่าพอมาถึงปุ๊บจะเห็นแบบเขาใส่ชุดหนังสัตว์ชุดแมวน้ำเรือแคนูทำจากหนังสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะก็คือหาได้น้อยมากแล้วเนื่องจากว่ามันมีอิทธิพลจากข้างนอกเข้ามาเยอะนะทำให้การดำรงชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันสาระเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะเยอะเกินไปไม่ใช่หลายมินก็จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวไปเจอกับพี่ลอรี่หญิงสาวเผ่ายูปิกที่จะมารับมินตอน1 ทุ่มค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดออกไปเดินเล่นในเมืองแป๊บหนึ่งนะคะดีข้างหลังคือที่พักของวินเองนะคะแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะน่าจะเป็นแทงเก็บน้ำค่ะเมืองนี้ไม่ได้มีระบบประปานะคะเขาจะไปเอาน้ำบาดาลมาไปเติมน้ำให้กับแต่ละบ้านค่ะดังนั้นการใช้น้ำที่ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวังนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีก็คือสัญญาณโทรศัพท์ถือว่าเราโซเชียลดีท็อกซ์การเดินทางที่ดีอย่างหนึ่งก็จะใช้รถแท็กซี่เป็นหลักนะก็จะโบกเอานะคะก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นรออยู่แถวเนี้ยรอคุณลอรี่ค่ะแต่ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะดูสภาพรถแต่ละคันสิคะฝุ่นเยอะไหมล่ะโอ้คุณพระสิ่งที่คนมีเยอะอีกอย่างนะคะก็คือเรือค่ะที่นี่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าไม่มีถนนเข้ามาถึงเลยนะดังนั้นนะการมีรถเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ราคาสูงมากๆคนส่วนใหญ่ก็จะมีเรือกันมากกว่านะแต่นี่ก็เห็นรถเยอะมากๆ
เดี๋ยวมิ้นจะขอกลับเขาที่พักดีกว่าเพราะว่าฝุ่นเยอะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวรอคุณลอรี่ค่ะ She does not bite. คุณลอรี่มารับแล้วนะคะ Hi Her name is Pupa. Papa Hi Papa How are you doing Hey Do the seatbelt Oh, I'm sorry. Yes. Yes. Put your seatbelt on. Thank you So this is Laurie Jamai! So today we're going to the tundra for berry picking. What language do you speak? I'm from Nunivak Island, and the language I speak is Yupik. And the majority people here are Yupiks. So what do you do? I'm a special projects administrator for our tribal organization. Okay. So the information will be all correct.ตอนนี้เราเข้ามาในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ของที่นี่เพื่อมาซื้อน้ำกันก่อนที่จะออกไปที่ทุนราค่ะเขาบอกว่าที่นี่ของแพงมากๆเพราะทุกอย่างชิปเข้ามาถ้าไม่ทางเรือก็คือต้องทางเครื่องบินค่ะ I heard that like all the stuff here are so expensive. How do people like make enough money to buy this? Some people work and make it, and some people live on public assistance. So I'm gonna get the cheaper one. Okay. I'll pay for our water. Oh my god. Oh my god. It's like $9 for an ice cream. Oh gosh. 35 เหรียญ1,000ค่ะโอ้ตาย เรามาถึงที่หาเบอร์รี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะถอดหน้ากากออกแล้วเบอร์รี่ที่นี่ก็จะโตในทุนรานะแล้วก็จะมีหลายพันธุ์มากๆนะคะที่เขาบอกเริ่มจากแซลมอนแบล็คเบอร์รี่แครนเบอร์รี่นะเขาก็จะเก็บไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ so that's the equipment the bucket and what is that It's a berry picker. I'll show you. okay These are what we call cranberries. We don't pick those. It's not time to pick them. We'll pick them in September. This is a tundra To me, it's like a mattress. Yeah it's very like เวลาเดินบนทุนรานะคะเขาให้ระวังข้อเท้าเพราะว่าเดินแล้วยวบมากนุ่มมากนะคะวิ่งวันนี้ก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะคะยุงเต็มเลย You see mosquitoes flying in my face Is that okay for the body? It hasn't bothered me. I've used it all my life. Okay. You're welcome to try it. Thank you. Mosquitoes. They won't bite you like this. Yeah. กัน You ยุง see the teeth? And I just, In summertime, are there lots of mosquitoes? yeah, right now they're less because it's cold. People think like in this part of the world there's no mosquitoes. We have mosquitoes. We also have gnats. They're really small. The blueberries นะคะ All of them is good. The blue ones. The blue ones. Picking these so that you'll have enough to make some. Okay. On a berry picking trip. So you could try this. Try what? This one. Okay. Like this. And then we go like that. Oh, that's a lot. So we just comb it like a brush.
see that? It's just, yeah, it's like a brush. Oh, with this! Just try to make it like this. Yeah, go up gently. Kind of. Uh-huh. อันนี้เป็นวิถีของเขานะคะก็คือมาเบอร์รี่พิกกิ้งกับคุณแม่แล้วก็มาเรียนรู้สมุนไพรต่างๆในขณะที่การไปล่าสัตว์ก็จะเรียนมาจากคุณพ่อนี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าเขาสามารถอาศัยอยู่กับธรรมชาติได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตเลย So you can eat these right off the land. I You can? don't have to wash them. Just go. Yeah. Some are sweet, some are not very much. Blackberries are seedy. Yeah, some are like sour. It's called a birch bolete. Usually earlier in the season we'd eat these, but right now it's kind of woody. Not good. Okay. So we don't eat that. You take off the sponge. Pull off this. Is it Only the white part. okay? We're seeing the blueberry. Okay. Let me try some. It's like marshmallow. เห็ดเหมือน marshmallow เลยค่ะ These? What is this? It's moss. Caribou and reindeer eat this. The dry one? And underneath, if you were to dig about a foot into there, you would feel ice. It's called permafrost. So if you put your hand farther in here, once you get to the permafrost, it's very cold. How deep? About a foot. That's not very deep. I just want to show you the permafrost. You can't leave the tundra without Touching the permafrost. Okay. Yes, it's cold. Yeah. It's a natural Refrigerator. refrigerator. Okay. I can't believe that I'm like digging holes in a tundra trying to find ice. I have a drink. I can put my drink in there. Get เบอร์รี่เรียบร้อยนะคะแต่ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ได้สนุกมากกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดเขา8 โมงเช้าแล้วก็จะไปตกปลาแล้วก็มีทำอาหารทำไอติมแล้วก็ชิมอาหารแบบ traditional นะคะฉันได้ไปเปิดตู้แช่แข็งของเขาบอกว่าถ้าเห็นตู้แช่แข็งฉันเธอก็จะรู้ว่าทำไมเราไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยโอเค So you could put both of them together. Make it look a lot more นี่ก็คือผลงานของ Berry Picking Today นะคะเท่านี้ Is it enough for ice cream? Okay, so that's good ไปค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะไปตกปลานะคะคุณลอรี่บอกว่าให้ใส่เสื้อผ้าหนาๆเพราะมันจะหนาวแต่ว่าตอนนี้ในห้องคือร้อนมากเปิดฮีเตอร์อย่างแรงจนเหงื่อแตกDo they fit you? Yeah, a little bit big, but it's good. Oh, okay, good.
อนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือเล็กๆแล้วนะคะมีสามีของคุณลอรี่มาด้วยนะคะชื่อคุณบิวเนาะพอเราตกปลาแล้วเนี่ยถ้าเราได้แซลมอนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปที่ Fish Camp ค่ะ Fish Camp มันคือที่ที่คนที่นี่นะเขาจะเหมือนไปตกปลาแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเป็นวันๆนะเนาะบอกว่าจริงๆคนที่นี่ก็จะอาศัยอยู่กับธรรมชาติเยอะมากนะช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงที่เขาจะยุ่งมากเพราะเขาต้องเตรียมอาหารทุกอย่างให้พร้อมเพื่อสต็อกอาหารไว้สำหรับหน้าหนาวด้วยค่ะHi. Hi. All right, the Hi. coffee, that's the important Yes, thing. I got the coffee for you. แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะใส่ชุดเต็มมากเพราะว่าหนาว You know how they call the name of the river here, right? Yukon? The Kuskokwim. Huh? Kuskokwim. I thought it's called Yukon. Yeah, the Yukon is above us. Yukon Kuskokwim Delta is what they call it. Going to put the net in the river. Already? What's the name of the fish again? White fish? The white fish for the small net and silver for the big net. The silver is silver salmon, you mean? This is a much easier way to get salmon than the old days. They also used to go to the shallower part, make rock piles to make the river narrow in the shallower rivers. I saw my dad, and then he made a spear, and he speared the salmon. Now the hand hunting, everything is mixed between like traditional lifestyle and like more modern lifestyle. In the old days, they used to use kayaks. With the seal skin, right? Or walrus skin. Not anymore. Not so much anymore. Now they use automated boats and motors. Like this one. Yeah, it's easier. Go, Bill, go! We get some fish! Bill, he's our man. ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงการรอนะคะวิธีการดูนะคะคือที่เป็นขาวๆค่ะมันขยับสั่นๆอย่างเงี้ยแสดงว่าปลาติดตะข่ายเรียบร้อยแล้วนะคะมันเป็นวิธีการจับปลาแบบผสมผสานของแบบเดิมแล้วก็แบบใหม่มันเป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งนะวันนี้มันก็ง่ายกว่าด้วย More! Good! 2 now? 3! 4! Oh! 5! 6! Yay! ตอนนี้ก็ตกปลาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ Fish Camp กันค่ะ So how many fish do we get today? 7. Okay, 7! 7. Whatever it takes, right? There you go. Yes! นี่คือหางปลาค่ะ It's bitter อันนี้ก็คือ bullhead whale นะคะกินเหมือนดินเลยนะคะ Who's gonna eat it? It's interesting Wow Cold smoked salmon. นี่คือ seal oil นะคะไขมันจากกวางเรนเดียร์ Eskimo ice cream